อเชิญร่วมงานบุญฉลองพระประธานอุโบสถพระพุทธมงคลมุนีศรีสันเพชรหลวงพ่อขาวพระพุทธรูปแกะสลักหินขาวที่มีความงดงามและพิธีบวงสรวงถวยเทพเทวาบูชาเทพและองค์ปู่ใหญ่พระยาศรีสุโธนาคราชแห่งวังบาดาลบ้านเขาหลักชัยในวันจันทร์ที่ 9 พฤษภาคม 2559 วันพฤชมงคลณวัดเขาหลักชัยหมู่ 3 ตำบลโพประสาทอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์กำหนดการดังนี้วันที่ 8 พฤษภาคมเวลา 17 นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์ 9 พฤษภาคมเวลา 8 นาฬิกา 9 นาทีพิธีบวงสรวงเวลา 10 นาฬิกาพิธีเบิกเนตรและฉลองสมโภชพระประธานโดยมีพระมหาสังวาลอภิปุโยเจ้าอาวาสเป็นประธานดำเนินงานฝ่ายสงฆ์กำนันวิรัตสีแดงประธานดำเนินงานฝ่ายคฤหัสถ์คณะกรรมการชาวบ้านเขาหลักชัยร่วมกันจัดงานโอกาสนี้ขอเชิญร่วมบุญเป็นเจ้าภาพมุงหลังคาอุโบสถร่วมสร้างพระพุทธรูปพระประธานเจ้าภาพบายสีเครื่องบวงสรวงและร่วมกองบุญต่างๆได้ตั้งแต่บัดนี้ที่ 0845946186 ขออนุโมทนาในกุศลผลบุญมายังทุกท่านโดยทั่วกัน